ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว MPPT Charger นะครับขนาด60แอมป์ยี่ห้อ PAL MR นะครับรุ่น HHJ 60 Pro นะครับก็รองรับทั้งระบบ12โวลต์24โวลต์36โวลต์แล้วก็48โวลต์นะครับตัวนี้ราคาปกติอยู่ประมาณ 2,400 นะครับแต่ว่าได้มาช่วงโปรในราคาประมาณ 2,000 บาทอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับเป็นภาษาอังกฤษตัวนี้ก็เป็นสายต่อวัดอุณหภูมินะครับตัวเครื่องไม่ใหญ่นะครับตัวเครื่องขนาดเล็กกระทัดรัดดีอันนี้เก็บไปก่อนนะครับเรายังไม่ได้ใช้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องพัดลมระบายอากาศนะครับอันนี้เป็นระบายความร้อนก็สังเกตดูนะครับก็จะมีขดลวดนะครับขดลวดตัวบูทนะครับบูทกระแสอยู่ประมาณ3ขดนะครับ1 2 3ข้างล่างก็จะเป็นช่องต่อแผงโซล่านะครับแบตเตอรี่แล้วก็ช่องโหลดตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบอุณหภูมิสายตะกี้นะครับอันนี้เป็นช่อง RS485 อันนี้ต้องดูคู่มือนะครับว่าใช้ทำอะไรเพจเขาก็จะประมาณนี้นะครับโอเคคู่มือนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวใช้ Google แปลเอานะครับถ่ายรูปแล้วก็แปลออกมาเป็นข้อความได้เลยนะครับหน้าเมนูนะครับก็มีเนี่ยฮะก็จะมีบอกมีอยู่ประมาณทั้งหมด7เมนูหลัก00 01 02 03 04 05 06 07นะครับแล้วก็วนมา00ใหม่นะครับอันนี้เป็น7เมนูหลักเมนูไม่เยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองต่อใช้งานลองต่อกันเลยดีกว่านะครับเพื่อจะเข้าไปเซตค่าระบบก่อนนะครับตัวนี้นะครับในระบบ12โวลต์นะครับรองรับแผงที่720วัตต์24โวลต์1440วัตต์36โวลต์2,100วัตต์แล้วก็48โวลต์2,800วัตต์นะครับรองรับแรงดันไฟถึง160โวลต์นะครับโอเคสเปคเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับลองหาข้อมูลดูนะครับอันนี้ผมก็หาข้อมูลไว้ก่อนแล้วนะครับเป็นชุดเริ่มต้นนะฮะมาทดลองเล่นดูนะครับก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับอันนี้จะเป็นระบบเล็กๆนะครับเอามาทดลองเล่นดูครับก็ผมเตรียมแผงไว้แล้วนะครับเป็นแผงโมโนฮาร์ฟเซลนี่นะครับเป็นแผงโมโนฮาร์ฟเซลขนาด550วัตต์นะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับ1แผงนะครับเอาไว้สำหรับทดลองเล่นนะครับโอเคครับต่อไปก็จะมาต่อนะครับต่อสายเข้ากันนะครับอันนี้ผมเตรียมสายไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับลิเธียมฟอสเฟตขนาด100แอมป์นะครับระบบ12โวลต์ถ่ายให้ดูนี่นะครับผมเตรียมแบตเตอรี่ลูกนี้จะเป็นลิเธียมฟอสเฟตขนาด100แอมป์นะครับในระบบ12โวลต์ส่วนลูกนี้นะครับเป็นลูกเล็กเน้นไว้ใช้ต่อไฟต่ออะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ
ระบบแสงสว่างนะครับแล้วก็ไว้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรต่อพัดลมนะครับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นขนาด50แอมป์นะครับ12โวลต์เหมือนกันนะครับตัวนี้ผมเอาไว้ใช้ต่อกับตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับตู้เย็นพกพาในระบบ12โวลต์นะครับก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 วันเลยนะฮะตัวนี้โอเคแต่ผมจะลองเทสกับตัวนี้ดูนะครับอันนี้ต่อสายไปเรียบร้อยละอันนี้เป็นทดลองนะครับสายก็จะเล็กหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อสายแบตเตอรี่เพื่อเริ่มตั้งค่ากันเลยนะครับนี่ผมต่อผ่านเบรกเกอร์ไว้แล้วเป็นสายชั่วคราวนะครับไว้สำหรับทดลองเฉยๆสายบวกนะครับแบตเตอรี่ขั้วบวกทีนี้ผมจะต่อสายแผงไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจะยังไม่ยกเบรกเกอร์นะครับต่อไว้เลยนะครับคลายก่อนนะครับโอเคต่อสายแผงก่อนนะครับความจริงไม่ต้องต่อก่อนก็ได้นะครับไว้ต่อที่หลังสุดเลยนะครับแผงนะครับแต่ว่าผมต่อเบรกเกอร์ไว้แล้วนะครับก็ยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับโอเคก็ต่อเรียบร้อยนะครับให้มาดีนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปก็เช็คไฟล์แบตก่อนนะครับเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมเช็คไฟล์แบตหน่อย 14.26 นะครับโอเคผมก็จะยกขึ้นเลยนะฮะมีเสียงพัดลมนะครับเริ่มทำงานตอนเริ่มทำงานนะครับลองกดเลื่อนดูนะครับอันนี้เป็นหน้าแบตนะครับอันนี้เป็นหน้าโชว์ข้อมูลแผงกับข้อมูลโหลดนะครับถัดไปก็จะเป็นหน้าแบตเตอรี่กับสถานแอมป์ที่ใช้ในการชาร์จนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ยกเบรกเกอร์แผงนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเซตอัพค่าก่อนอันนี้เป็นหน้าบอกสถานะการทำงานนะครับกับอุณหภูมิอันนี้ 3.0 ในคู่มือก็น่าจะมีบอกนะครับว่า 3.0 คืออะไรนะครับ3.0เนี่ยครับ Night Mode No Charging ถ้าไปขึ้น 4.0 ก็คือโหมดMPPT Mode 7.0 Boost Charge Mode นะครับ Constant Voltage Charging 8.0 Fast Charging นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้อันนี้เป็นหน้าโชว์โค้ดนะครับโค้ดเออร์เลอร์ในคู่มือมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าขึ้นโค้ดอะไรความหมายคืออะไรนะครับอันนี้โอเคก็จะวนกลับมานะครับจะมีอยู่4หน้าที่1คือข้อมูลแผงนะครับ
บอกโวลต์แล้วก็บอกวัตต์ของกำลังแผงที่เข้ามาแบตเตอรี่สถานะไฟของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็โหลดแอมป์นะครับแอมป์ที่ใช้ในการชาร์จกระแสชาร์จอันนี้ก็บอกว่าสถานะการทำงานกับอุณหภูมิอันนี้บอกโค้ดเออร์เลอร์นะครับทีนี้เราจะเข้าไปเซตค่าเพื่อใช้กับแบตตัวนี้นะครับD00 นะครับ D00 ในคู่มือรู้สึกจะเป็นช่องโหลดนะครับเท่าที่หาข้อมูลมานะครับจะเป็นการตั้งค่าช่องโหลดนะครับก็คือช่องนี้นะครับช่องนี้12โวลต์โหลด12โวลต์เนี่ยเขาให้ใช้เนี่ยครับโหลดลิมิต12โวลต์ให้ใช้ได้ไม่เกิน6ให้ใช้ได้6แอมป์สูงสุด8แอมป์แต่จริงๆไม่ควรใช้เกิน6นะครับตรงนี้เขาก็มีบอกอยู่นะครับสูงสุดเนี่ย Max DC Output ตัวนี้นะครับไม่เกิน8แอมป์แต่ว่าใช้จริงๆคือแนะนำให้ใช้ไม่เกิน6แอมป์12.6เท่าไหร่ครับ72ใช่ไหม12.5 60 12.6 72 วัตต์นะครับตรงนี้ไม่เกิน72 วัตต์นะครับ DC ไม่เกิน12โวลต์ไม่เกิน12 วัตต์โอเคก็จะเป็นบอกสถานะอันนี้ผมจะไม่ตั้งนะเพื่อนก็ลองไปหาข้อมูลในคู่มือดูเอานะครับผมจะไม่ตั้งเพราะว่าผมจะช่องนี้ผมจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะครับก็ปล่อยมันไปเป็น24ชั่วโมงไปจะไม่ตั้งเวลานะครับอันนี้ D01 ก็จะบอกสถานะรู้สึกจะเป็นโฟลจิ้งหรือเปล่านะอันนี้คู่มือก็ดูผมดูผ่านๆนะครับแต่จริงๆก็ลองหาเปิดอ่านข้อมูลจากคู่มือดูก่อนโฟลชาร์จิ่งโวลเทจ13.8 อันนี้รู้สึกจะเป็นของแบตน้ำนะอันนี้เราข้ามไปผมก็จะไม่พูดถึงเพราะว่าเราจะเอามาใช้กับแบตลิเธียมฟอสเฟตอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็เป็นลิเธียม NMC นะครับแต่ตัวนี้ผมมีฟอสเฟตก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ข้ามไปเมนูที่2 D02 เนี่ยในนี้คือ Boost Charging Voltage นะครับนี่คือโวลต์ที่จะเอาไว้ชาร์จอันนี้ default เข้ามา 14.4 นะครับคือตอนนี้เรายังปรับอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ายี่ห้อนี้เท่าที่หาข้อมูลมาคือจะปรับกระแสปรับอะไรไม่ได้นะครับส่วนโวลต์ชาร์จเนี่ยถ้ามันล็อกมาเราก็จะปรับไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีให้ปรับได้นะครับเราต้องเข้าไปตั้งในส่วนของ use นะครับต่อไปเมนูที่3ก็คือโวลต์ต่ำตัดของช่องโหลดนะครับอันนี้เขาตั้งไว้มาค่าเดิมๆคือ11โวลต์เราก็ยังปรับอะไรไม่ได้อยู่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยกดเข้าไปปรับอะไรไม่ได้นะครับช่องที่4นี่คือเป็นcalibrate voltage คืออันนี้เราสามารถปรับโวลต์ได้ถ้าเกิดกรณีเครื่องมันแสดงผลไม่ตรงนะครับอย่างอันนี้ผมว่ามันไม่ตรงแน่นอนอย่างตัวนี้แบตมันเช็คได้ 14.1 มิเตอร์เรา14.2 นะครับก็เพื่อความแน่ใจนะครับลองอีกเครื่องหนึ่งนะครับนี่ก็ 14.2 นะครับเอาอีกเครื่องหนึ่งเอาให้รู้กันไปเลยนะครับว่าเขามาตรงกับตั้งเป็นออโต้เห็นไหมนี่ก็ 14.2 นะครับเพราะฉะนั้นผมตั้งไปเลยให้เป็น 14.2 โอเคเพราะมันต่างกัน 0.01 นะครับเอาให้ชัวร์ไว้ก่อนเพราะอันนี้มันแสดงทศนิยมแค่จุดเดียวนะครับแต่ว่าในเครื่องพวกนี้มันจะแสดง2จุดผมตั้ง 14.2 แล้ว enter จบนะครับกดออกมาก่อน14.2 นะครับผมเช็คก่อน14.2 นะครับตรงกันแล้วนะครับเครื่องนี้บ้าง14.22 นะครับอีกเครื่องหนึ่งเครื่องสุดท้าย
14.23 นะครับโอเคถ้าอย่างนี้ถือว่าโวนตรงแล้วนะครับทีนี้เมนูถัดไปนะครับราคาลิเบตเรียบร้อยแล้วไป D05 นะครับ D05 ในนี้เขาจะเป็น Parallel Communication Address อันนี้เหมือนจะเป็นการต่อขนานนะครับ MPPT หลายๆตัวนะครับ อันนี้ก็ผมคงไม่ได้ใช้อะไรก็ข้ามไปนะครับเพื่อนๆลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับถ้าสนใจในเมนูนี้นะครับต่อไปเมนู 06 คือแบตเตอรี่ไทป์ก็คือการตั้งค่าแบตเตอรี่นะครับของเดิมก็จะมาเป็น SEL นี่ครับ Lead Acid Battery มันตั้งมาเป็น Default มีเจลมี LD นะครับก็จะมีบอกอย่างลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยจริงๆเขาให้ใช้ตัวนี้นะครับที่เป็น L ซึ่ง 04ก็คือ4เซลล์14เซลล์12โวลต์นะครับ12โวลต์จะใช้4เซลล์นะครับ8เซลล์ก็จะเป็นระบบ24โวลต์นะฮะใช่ไหมใช่สิ24โวลต์ส่วน L15 และ L16 ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของระบบ48โวลต์ที่ใช้15เซลล์กับ16เซลล์นะครับแล้วก็เป็น Use ก็คือ Custom คือเราเข้าไปตั้งค่าเองนะครับเดี๋ยวผมลองตั้งเป็น L04 ก่อนนะครับก็คือลิเธียมฟอสเฟตเลื่อนลงมาเลยละเป็น L04 นะครับทีนี้พอเราตั้งเป็น L04 นี่ไปเมนูถัดไปหมดแล้วนะครับมันจะมีในเนี้ยมันจะมีแค่6เมนูเพราะว่าเราตั้งเป็นแบตเตอรี่ในที่เป็นค่าที่เขาเซตมาให้มันจะมีแค่6เมนูแต่ถ้าเราตั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งเป็น use มันจะมี D07 โผล่มานะครับโอเคทีนี้ผมจะตั้งค่าตรงนี้ให้ดูก่อนว่าถ้าเราตั้งเป็นค่าที่เขาเซตมาให้แล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่เขาเซตมาให้เรานะครับกลับมาหน้านี้ก่อนนะครับไปเมนูนี้เลื่อนหาดูเมนูครับอันนี้ D01 ก็ยัง 13.8 เหมือนเดิม D02 สังเกตไหมฮะจาก 14.4 ตอนนี้กระโดดขึ้นมาเป็น 14.5 แล้วนะครับนี่คือโวลต์ชาร์จนะครับโวลต์ที่มันจะชาร์จ 14.5 นะครับค่าตามตัดที่เขาตั้งมาให้ของ L04 นะครับคือ 11.2 นะครับก็คือ11พอถึง 11.2 โวลต์เขาก็จะตัดช่องโหลดนะครับเพราะถ้ามันต่ำกว่า 11.2 ช่องโหลดก็จุดการทำงานโอเคตัวอื่นก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะให้มันจำค่านะครับเราก็ต้องตัดไฟออกก่อนแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่เพื่อให้มันจำค่าที่เราบันทึกไว้นะครับไม่งั้นมันก็จะไม่จำค่าแล้วมันก็จะยังไม่ทำงานผมปิดก่อนนะครับปิดเบรกเกอร์เสร็จแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ครับทีนี้ลองดูครับว่าข้อมูลที่เราบันทึกไว้เนี่ยมันจำอยู่หรือเปล่านะครับยัง 14.5 เหมือนเดิมนะครับ11.2 นะครับอันนี้คือต่ำตัดค่าที่เราตั้งคาลิเบรตไว้นะครับเดี๋ยวเราเช็คเพื่อความชัวร์เพราะว่าตอนนี้ไฟจากแบตมันก็มาเลี้ยงตัว MPPT อยู่นะครับ14.2 เหมือนกันนะครับตรงอยู่นะฮะโอเคD05 นี่ก็เป็น L04 โอเคเท่ากับว่ามันจำค่าแล้วนะครับโอเคทีนี้มันจำค่าแล้วแต่ทีนี้ผมจะไม่ใช้ L04 นะครับผมจะใช้เป็น use เพราะว่าผมเนี่ยครับกระแสชาร์จมันสูงมันค่อนข้างสูงนะครับ 14.5 ผมเคยหาข้อมูลมานะครับเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับยี่ห้อนี้ครับ PowerMR เนี่ยมันจะเจอปัญหาเรื่องพอมันชาร์จเต็มแล้วเนี่ย BMS มันจะตัดนะครับพอ BMS ตัดโวลต์มันจะไหลพีคขึ้นไปประมาณเยอะครับประมาณ 3-40 โวลต์เลยซึ่งถ้าหากเราต่อเราต่อพ่วงกับตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อินเวอร์เตอร์เราพังได้นะครับเพราะว่ากระแสมันไหลขึ้นไปเยอะนะครับพอเวลามัน BMS มันตัดนะครับ
โวลต์จะไหลขึ้นไปเยอะมากนะครับผมก็เลยจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับผมก็เลยจะตั้งให้มันต่ำกว่าตัวนี้ซึ่งในเมนูสำเร็จรูปเขาเนี่ยมันตั้งไม่ได้สังเกตไหมฮะเนี่ยกดไม่ได้ D02 เนี่ยกดไม่ได้นะครับผมก็เลยจะมาตั้งเองนะครับซึ่งผมจะใช้เป็น use นะครับผมจะเปลี่ยนผมจะไม่ใช้ที่เขาให้มาผมจะใช้เป็น use พอใช้เป็น use เสร็จปุ๊บกดออกมาก่อนครับแล้วเราก็มาตั้งค่าเพิ่มเติมตัวนี้ไม่ต้องตั้งนะครับเราจะตั้งตัวนี้ครับผมจะตั้งกระแสชาร์จผมจะตั้งไว้สัก14พอนะครับเพื่อเป็นการถนอมแบตด้วยกระแสชาร์จผมจะตั้งแค่14พอให้พอถึง14โวลต์เต็มก็ให้เครื่องมันหยุดนะครับหยุดชาร์จนะครับผมตั้งไว้แค่14พอต่ำตัดผมตั้งไว้เนี่ยครับ 11.5 ต่ำตัดนะครับเอาคือเราต้องการเซฟหน่อยนะครับเซฟตัวแบตเตอรี่หน่อยเพื่อให้มันยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่นะครับตะกี้ถ้าเป็นค่าสำเร็จรูปมันจะ 14.2 ซึ่งมันค่อนข้างต่ำไปหน่อยนะครับ 11.2 ผมตั้งไว้ 11.5 แล้วกันนะครับตัวอื่นก็ไม่มีอะไรจริงๆตั้งแค่นี้เองครับตั้งแค่ตัวนี้นะฮะตัวนี้D07 มันจะมีอย่างที่ผมบอกมันจะมี D07 โผล่มาพอเราตั้ง use นะครับอันเนี้ยมันก็จะเลือกได้ว่าเป็น12โวลต์24 36 48นะครับเนี่ยครับพอเราตั้ง use แล้วมันจะมีเมนู D07 โผล่มาแล้วก็ enter ไปเลือกระบบให้เป็นระบบ12โวลต์นะครับโอเคอันนี้ก็วนกลับมาไม่มีแล้วเช็คตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง D02 ตั้งแรงดันไว้ที่14โวลต์นะครับชาร์จแรงดันชาร์จที่แค่14โวลต์พอนะครับตัวนี้ต่ำตัดของช่องโหลดนะครับ 11.5 ผมไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าตั้งไว้ก่อนนะครับเผื่อเราจะใช้หรือว่าเอาไปประยุกต์ใช้อะไรนี่หน่อยนะครับไม่เกิน6แอมป์นะช่องนี้นะอันนี้ผมคาลิเบรตตั้งไว้แล้วเอามิเตอร์3ตัวมาเช็คแล้วนะครับตรงละนะครับD05 ไม่มีอะไรD06 วนกลับมา D07 โอเคไม่มีอะไรครับหมดพอหมดปุ๊บกลับมาดูหน้า2หน้าแบตโอเคครบนะครับเอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ลงเพื่อให้มันเซฟค่าครับเปิดขึ้นมาโอเคดูเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจำค่ามันจำหรือยัง14.0 11.5 จำแล้วนะครับจำค่าเราแล้วเป็น use 12โวลต์โอเคไม่มีครับเมนูมันมีแค่นี้ครับง่ายๆนะครับมันมีแค่ไม่กี่เมนูเองซึ่งตัวอินเทอร์เฟซหน้าจอตัวนี้ครับมันจะคล้ายกับรุ่นที่เป็นตัวคล้ายๆกล่องสวิตชิ่งครับสีเงินกล่องพาวเวอร์งานกันเมนูมันจะคล้ายๆกันนะครับหน้าตาก็จะคล้ายกันเลยนะครับซึ่งตัวนั้นมันจะเป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็จะมีรุ่นปี2023ออกมารุ่นหนึ่งก็จะคล้ายๆแบบนี้กล่องจะใหญ่กว่านี้หน่อยตรงนี้มีที่ปิดนะครับเมนูหน้าจอจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเนี่ยเขาจะมาปุ่มก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวหนังสือหรือว่าตัวที่สกรีนเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่ปุ่มนะครับแล้วก็จะไม่มีเคลือบด้วยมันจะอยู่ข้างล่างแล้วก็มีผมเคยเข้าไปดูคือตอนแรกก็กะจะซื้อรุ่นนั้นเคยเข้าไปดูแล้วนะครับนี้เอาออกไปเลยแล้วกันเคยจะซื้อรุ่นนั้นทีนี้เห็นเขารีวิวว่าปุ่มที่เขาสกรีนตรงเนี้ยใช้ไปสักพักหนึ่งมันลอกนะครับมันลอกแล้วซึ่งตัวเนี้ยมันสกรีนแล้วมันสกรีนที่ตัวปุ่มเลยนะครับมันไม่ได้สกรีนข้างล่างแล้วเป็นสกรีนที่ตัวปุ่มเลยนะครับก็น่าจะทนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับโอเคทีนี้ก็เท่ากับว่าพร้อมใช้งานละพร้อมใช้งานผมมาหน้านี้ก่อนอันนี้เราตั้งเนี่ยแบตตอนนี้มันอยู่ที่ 14.2 แต่ว่าผมตั้งกระแสชาร์จไว้ตั้งโวลต์ชาร์จไว้เนี่ยแรงดันชาร์จไว้เนี่ยอยู่ที่ 14.0 เพราะฉะนั้นถ้าผมเปิดตัวนี้ครับถ้าผมเปิดเบรกเกอร์ของแผงโซล่า
นะครับก็คงไม่ได้ชาร์จอะไรนะครับแต่เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนเพื่อที่จะเช็คนะครับว่าไฟอะไรเข้าปกติไหมอันนี้คือมันไม่มีอะไรนะครับเราตรวจสอบความเรียบร้อยมาแล้วนะครับอันนี้แค่จะเช็คดูนะครับลองเปิดมาแล้วนะครับ46 โวลต์วัตต์เท่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเช็คไฟแผงก่อนนะครับจะใช้ตัวนี้วัดดูเอาตัวนี้ดีกว่าเห็นชัดๆนะครับ45.7ตัวนี้เห็น 46.3 นะครับโอเคลองตัวนี้บ้างปิดไหม45.8 นะครับตัวนี้จะใกล้ๆเคียงกันแล้วก็ลองตัวหนึ่ง45.8 เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ก็จะ 46.3 นะครับก็อย่างที่บอกมันก็ไม่ได้แสดงตรงนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือหาข้อมูลมาแล้วนะครับก็เขาพูดเหมือนกันนะครับว่ามันไม่ตรงโอเคทีนี้ผมจะลองดูนะครับว่าปิดไปก่อนว่าจะให้มันชาร์จนะครับจะลองให้มันชาร์จดูเพราะฉะนั้นตัวนี้แบตมันอยู่ที่ 14.2 ผมจะลองตั้งนะครับที่ 14.3 เพื่อให้มันชาร์จนะครับเพื่อให้มันชาร์จให้ดูนะครับอันนี้ 14.0 ผมตั้งเป็น 14.3 ปึ๊บนะครับกดออกมาผมตั้ง 14.3 นะครับทีนี้มันก็ยังไม่ชาร์จนะครับเพราะว่าเราต้องปิดเครื่องก่อนเพื่อให้มันจำค่าที่เราเซตไปตะกี้นี้แต่อันดับแรกเราต้องปิดแผงก่อนนะครับปิดแผงก่อนแล้วเราก็ปิดแบบโอเคครับพร้อมนะครับเปิดแผงมาแล้วครับเริ่มโหลดละอันนี้น้อยนะครับยังโหลดเข้าน้อยเพราะปกติถ้าแบตมันหมดเยอะมันก็จะวิ่งเยอะเลยครับหลายร้อยวัตต์เป็น100 วัตต์นะครับผมไปดูหน้า2กระแสเริ่มชาร์จนะครับเข้า 1.1 แอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คกระแสที่มาจากแผงนะครับมาเท่าไหร่ตัวนี้มันก็กินไม่เยอะนะครับเนี่ยวิ่งมาแค่นี้เองนะครับ 0.3 0.4 0.5 นะครับเดี๋ยวต้องรอชาร์จแบตนะครับมันจะวิ่งถ้าแบตมันยุบมันก็จะวิ่งเยอะกว่านี้นะครับวิ่งมาที9 แอมป์ 8 แอมป์ 10 แอมป์ 11 แอมป์เลยนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นเยอะเลยครับแต่ตอนนี้เราลองเช็คให้ดูก่อนนะครับโอเคก็
คิดว่าน่าจะตั้งค่าใช้งานหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตผมก็จะมาลงให้ดูใหม่นะครับโอเคอันนี้ผมก็ซื้อมาเล่นจากระบบเล็กๆดูก่อนนะครับเพื่อจะเอาไว้เรียนรู้นะครับระบบเรียนรู้การใช้งานนะครับก่อนที่เราจะมาเล่นระบบใหญ่นะครับก็จะมาลองต่อเองอะไรเองนี่แหละฮะก็เรียนรู้จากข้อมูลจากใน YouTube จากที่พี่ๆลงไว้นะครับตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับก็ศึกษาหาข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอัปเดตหรือมีอะไรยังไงเนี่ยก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ลืมบอกนะครับรุ่นนี้มันปรับกระแสชาร์จไม่ได้นะฮะปรับกระแสชาร์จไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่เอามาใช้กับแบตลูกเล็กๆเนี่ยอย่างถ้ามันต่ำกว่า100 แอมป์หรือ50 แอมป์เงี้ยผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะบางช่วงเนี่ยครับถ้าเกิดมันบูสต์กระแดดดีๆเนี่ยแผง550 วัตต์1แผงเนี่ยนะครับถ้ามันแดดดีๆเนี่ยบางทีมันชาร์จเต็มที่มันวิ่งไปถึง30 แอมป์เลยนะครับวิ่งไปถึง30 แอมป์แต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยผมจะที่เขาลงเอาใหม่ตัวแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดเราจะต้องการถนอมแบตเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ควรชาร์จเกิน20% ของความจุแบตนะครับ 20% ก็คิดง่ายๆก็คือแบตผม100 แอมป์เนี่ย20% ก็คือ20 แอมป์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรชาร์จเกิน20 แอมป์ของความจุแบตนะครับแต่ตอนนี้ตัวเนี้ยมันวิ่งไปถึงเคยวิ่งไปถึง30 แอมป์เลยนะครับซึ่งผมก็30 แอมป์ก็ยังพอรับได้อยู่นะครับแต่ว่าสายชาร์จก็จะอุ่นแบตก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับถ้ามันวิ่งไปขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะสวิงนะครับขึ้นอยู่กับแดดขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างก็มันก็จะสวิงอยู่ประมาณ10 กว่าแอมป์นะครับ10 กว่าแอมป์20 แอมป์แล้วถ้าพีคสุดๆเลยก็เกือบ30 แอมป์อย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่แนะนำให้ใช้กับแบตที่มันต่ำกว่า100 แอมป์เท่าไหร่นะครับ50 แอมป์ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันเสี่ยงที่ความร้อนสูงแล้วมันอาจจะเกิดแบตบวมได้นะครับมันเหมาะสำหรับเริ่มต้นใช้งานนะครับซึ่งตอนนี้แบตลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยแบตเปยผมเคยเห็นถูกสุดเลยนะครับ100 แอมป์เนี่ยมันอยู่ประมาณ 4,400 แต่ 4,400เราต้องมาประกอบเองนะซื้ออะไรมาประกอบเองก็น่าจะตกประมาณ 5,000 กว่ารวม BMS รวม Active Balance รวมอะไรเงี้ยครับน่าจะสัก 5,000 กว่าละประมาณนั้นหรือไม่ก็อันนี้คือมันเหมาะสำหรับชุดเริ่มต้นเนาะเอามาเรียนรู้เอามาทดสอบระบบนะครับเพราะว่าผมก็มีตัวอินเวอร์เตอร์ขนาด 2,000 วัตต์อยู่แล้วนะครับของTBE นะครับ 2,000 วัตต์ระบบ 12 โวลต์ซื้อมาหลายปีแล้วก็เอามาใช้กับแคมปิ้งพวกนี้แหละฮะแล้วก็ยังไม่ได้ใช้สักทีทีนี้เราจะมาเรียนรู้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็นั่นแหละผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราเรียนรู้เราค่อยขยับไปเล่นระบบ24จาก24ก็ค่อยขยับเพิ่มมาเป็นระบบไฮบริดอินเวอร์เตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับระบบ48โวลต์นะซึ่งจะเอามาใช้กับบ้านนะครับตอนนี้เราเรียนรู้ไปก่อนจากระบบเล็กๆตัวนี้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับเรียนรู้ระบบเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะแหละนะครับแต่ข้อเสียมันหลักๆเลยก็คือว่ามันไม่สามารถปรับกระแสชาร์จได้ผมก็เลยจะไม่แนะนำให้ใช้กับแบตที่มันต่ำกว่า100 แอมป์เท่าไหร่นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวมีข้อมูลอัปเดตอะไรก็จะมาลงข้อมูลเพิ่มเติมให้ละกันครับวันนี้ก็สวัสดีครับ